สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามารีวิวอาชีพชูการ์ลิฟต์แบบเจาะลึกนะครับว่ามีสกิลอะไรบ้างนะครับอาชีพนี้สไตล์การเล่นเป็นแบบไหนนะครับโหดไหมเก่งไหมนะครับจารึกมีซัพพอร์ตกับสกิลไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวพามาดูกันในคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับไปรอรับชมกันเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆกำลังตามหาร้านเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมแนะนำร้าน Pay to Win Top Up เลยครับเพราะคุ้มและถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับที่สำคัญเติมได้ไวมากๆผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเพราะเติมด้วยระบบอัตโนมัติครับมีเกมให้เลือกเติมเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือเกม PC นะครับก่อนเติมฝากอย่าลืมกรอกโค้ดเลนด้วยนะครับ RAIN เพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุนช่อง By Lane Pay ครับเดี๋ยวหลักๆเดี๋ยวพามาดูจารึกก่อนแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าอาชีพนี้จะต้องเน้นสกิลไหนยังไงนะครับก็เดี๋ยวเข้ามาเลยนะฮะเข้ามาปุ๊บผมเข้าดูตัวจารึกนะครับจารึกที่เราจะดูก็คือจะเป็นตัว Superior Technique นะครับวันนี้นะครับก็คือมันก็จะมีบอกว่าเลเวล4เราต้องไล่ดูตั้งแต่เลเวล4เลเวล7แล้วก็เลเวล9นะครับก็คือที่ติดตั้งอยู่ที่อาวุธเนาะนะครับเป็นจารึกที่เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับก็มันก็จะบอกว่าเพิ่มดาเมจสกิลบิลเลียนเบิร์ส 200% นะครับเพราะงั้นไอ้สกิลเนี้ยก็จะต้องได้ใช้นะครับเรียกว่าสกิลเนี่ย BB แล้วกันเนาะ BB เนี่ยนะครับดาเมจบวก 200% เนี่ยจำไว้แล้วก็สกิลเนี้ยว่าใส่ในสล็อตอยู่แล้วถูกไหมนะครับแล้วก็ตัวของเลเวล7ก็จะเป็นตัวของ Alluring Charm นะครับจะเป็นสกิลดาเมจซอสบวก2นะครับแล้วก็เมื่อไล่สกิลเลเวล20 ถึง 40นะครับจะได้โล่ 30% ของ Max HP ด้วยนะครับเพราะงั้นก็แน่นอนว่าเราก็ต้องใส่สกิลตัว AC ตรงนี้เข้าไปนะครับ Alluring Charm นะครับผมนะครับจะได้ดาเมจแรงขึ้นเนาะนะครับแล้วก็สกิลเลเวล20 ถึง 40ก็เริ่มน่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการความถึกขึ้นมาของ Max HP นะครับแสดงว่าอาชีพเนี้ยก็จะมีโล่ป้องกันดาเมจด้วยนะครับจะค่อนข้างถึกเลยนะครับเป็นเวลา20 วิก็คิดว่าเหมือนมีตลอดเลยนะครับแล้วก็เราจะมีการจ่ายสกิลเลเวล20 ถึง 40อยู่แล้วนะฮะส่วนสกิลเลเวล9นะครับเลเวล9จะได้สกิลของ Stellar Burst นะครับเรียกว่า SB ก็ได้นะครับผมตรงนี้เนาะนะครับตัวคูลดาวน์จะลดลง20 วิเลยนะครับแล้วก็จะช่วยรีสกิลนะครับทุกสกิลเลยครับที่ใช้ไป3 วินาทีนะครับเพราะงั้นก็เป็นสกิลที่เหมาะกับการใช้หลังจากที่จ่ายทุกอย่างหมดแล้วนั่นเองนะครับก็จะเอามาคำนวณการโรเทชันอย่างนี้เนาะนะครับเพราะงั้นมันจะมีสกิลเด่นๆอยู่ประมาณ3 สกิลโดยบวกดาเมจก็คือ2 สกิลนะบวกดาเมจ2 สกิลนะแล้วก็เป็นลดคูลดาวน์1 สกิลตรงนี้นะครับทีนี้ในส่วนของตัว Transcendent Technique บ้างนะครับจะอยู่ในส่วนของตัวหัวนะครับตัวหมวกนะครับ Transcendent Technique ก็ดูที่ตัวเลเวลการ์ดได้เลยนะครับก็นะครับเพิ่มสกิล 10% ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็ Assemble Sound Wave Frenzy อาจจะเป็นสกิลอันติครับสกิลอันติอันนี้ก็จะเลคคอร์ดสกิลเขา-2นะครับแล้วก็สกิลดาเมจบวก 6% นะครับคือเวลาเราใช้สกิลอันนี้ครับมันเป็นอันติเดี๋ยวไปอธิบายต่ออีกทีหนึ่งเนาะนะครับมันจะเมมครับมันจะเมมสกิลนะครับผมแล้วก็เอาสกิลนั้นจ่ายออกไปนะครับด้วยพร้อมกับอันตินะครับคือตัวอันติมีดาเมจอยู่แล้วนะครับแต่มันจะเอาสกิลที่เราเมมไว้ด้วยนะครับเนี่ยมันจะมีเรคคอร์ดสกิลอยู่นะครับจะให้สกิลดาเมจตรงนั้นนะครับบวกอีก 60% นะครับผมนะครับก็คือเมมแค่3 สกิลแล้วก็ได้ดาเมจสกิลของในสกิล3 สกิลนั้นแรงขึ้น 60% นะครับจริงๆมันก็ทำให้มันดูดีขึ้นนะเล่นง่ายขึ้นเดี๋ยวพาไปเทสดีกว่านะครับผมแล้วก็เมื่อไล่สกิล Sound Wave Frenzy เหมือนเดิมนะครับในช่วง Resonance เนี่ย Resonance มันจะถูกขยายไป5 วินาทีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้จ่ายอันติอันเนี้ยตอนที่ไม่ได้ Resonance นะครับมันจะได้ Resonance Energy มา2 ช่องนะครับ2 หลอดนะครับผมก็ถ้าให้อธิบายง่ายๆก็คือเป็นไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นเซตชิมเมอร์ใช่ไหมครับที่เน้น Resonance และอันติก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับเพราะว่าเราก็จะได้ไล่ Resonance นานขึ้นอีก5 วินาทีเลยถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นแบบเล่นชิมเมอร์ครับสมมติเล่นประดับโซแล้วกันนะครับผมที่สกิลถอดสมองนะครับผมเราจ่ายอันติไปเราได้เกรดเรโซแนนซ์มา2 เกรดนะครับ
แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะใช้ Resonance ในสกิลถัดไปได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับผมก็ไม่แย่ผมว่ามันเล่นได้ทั้ง2สายนะครับเล่นได้ทั้ง2สายเลยทั้งสาย Resonance และไม่ใช่สาย Resonance นะครับผมนะแล้วก็ไปดูกันต่อนะครับตัวที่ Extraordinary เนาะเมื่อกี้ก็คือเน้นสรุปก็คือเน้นในส่วนของตัว Anti Sound Wave Frenzy นะครับซึ่งเป็นผมเรียก Anti Mem นะครับมันจะเมมสกิลนะครับจะได้จำได้ว่าเราต้องเมมสกิลไหนก่อนจ่าย Anti นี้นะครับผมแล้วก็ตัวของ Extraordinary นะครับ Extraordinary เนี่ยนะครับก็เป็นอยู่ในส่วนของชุดเนาะนะครับเป็นวงจรเป็นจารึกหลักอยู่แล้วนะครับผมนะครับก็จะเน้นเพิ่มดาเมจของไอ้สกิลเมมนะครับคือจุดเด่นของอาชีพนี้คือการเมมสกิลแล้วปล่อยไปพร้อมมันตีครับนะครับก็จะเพิ่มดาเมจของตัวซาวเวฟนะครับแล้วก็มันจะมีนะครับสกิลโอเวอร์โหลดเลสคูดาว-5%ไม่แน่ใจสกิลไหนเนาะนะครับส่วนเอ็นคลอก็คือจะเป็นสกิลตัวของเทสติกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับจะได้ดาเมจบวก 200% ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูตัวรูปสกิลเนาะก็จะมีตัว End Core นะครับตัวสกิล End Core ที่เราต้องยัดเข้าไปแน่ๆน่าจะเป็นสกิล70แหละไม่น่าจะเป็นอันติถ้าจำไม่ผิดนะครับไปดูที่ตัวของเลเวล6ตรงนี้เลยละกันเนาะ Overlord Race เนี่ยได้เป็นสกิลอันตินะ อันนี้อันติแหละจำได้ละอันนี้อันตินะครับผมส่วนใน End Core เนี่ยสกิล70ถูกแล้วนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับเราต้องใส่อันติ40แล้วก็60นะครับผมแล้วก็ว่าถ้าเกิดดอทเนี่ยนะครับจะได้เป็นไอ้นี่ครับไอตัวที่ทำให้เราperfect นะครับเดี๋ยวไปดูสกิลอีกทีนึงนะครับทำให้สกิลมันperfect ตลอดเวลานะครับผมมันเป็นบัฟนะครับผมนะครับพอดอทเสร็จปุ๊บก็จะได้บัฟมา9วิซึ่งก็จะมีคูลดาวน์18วินะครับยังไม่รวมที่เรากดบัฟเองด้วยนะครับก็คือแทบจะมีperfect ตลอดเลยนะครับแล้วก็ได้ดาเมจเสริมตอนช่วงที่เป็นบัฟหัวใจนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 12% ด้วยนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับที่ได้ใช้นะทีนี้เดี๋ยวพาไปดูตัวสกิลนะครับดูจากการลึกแล้วก็มาดูตัวสกิลเนาะนะครับคือตัวสกิลที่เราจะใช้ที่เราพูดกันเมื่อกี้ก็คือ End Core เมื่อกี้เนาะนะครับอันนี้ต้องใช้อยู่แล้วสกิลลำโพงนะครับอันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมต้องเอามาให้ดูทีละสกิลเลยตอนใช้นะนี่สกิลนี้นะครับสกิลค่อนข้างที่จะไกลมากๆนะครับไกลและกว้างด้วยนะครับผมแรงมากๆด้วยเพราะเป็นสกิล70นะครับมีคูลดาวน์อยู่ที่65วินะครับผมก็เกือบนาทีนึงนะครับแล้วไม่รวมลดคูลดาวน์นะครับดาเมจต่อสกิลก็คือ 13,000 นะครับอันนี้ก็สุดๆแล้วว่าผมใส่ตาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม 13,000 อันนี้นะครับก็อันนี้สกิลหลัก1อันแล้วก็สเตลล่าเอิร์ธนะครับก็มีอยู่ในจารึกเมื่อกี้เหมือนกันนะครับก็คูลดาวน์อยู่ที่48วิดาเมจมัน 1,300 นะครับผมเดี๋ยวกดใช้ให้ดูนะครับสกิลนี้เลยยิงเขาเรียกว่ายิงดิสโก้ไปนะครับนี่ประมาณนี้ไกลเร็วแรงนะครับเตะลูกดิสโก้ไปปั๊มนะครับ10,000 ดาเมจอันนี้ก็เป็นสกิลดาเมจหลักนะครับส่วนอันนี้เป็นสกิลอันติไม่มีอะไรอันนี้อันติดาเมจเฉยๆเลยดาเมจอยู่ที่ 28,000% นะครับสามารถจ่ายง่ายๆได้เลยนะอันนี้คือจ่ายง่ายๆได้เลยนะครับสกิลรีปุ๊บยัดเลยนะครับเต็มไม่มีอะไรมากไม่ได้มีแท็กติกอะไรนะครับส่วน Billion Burst นะครับเป็นสกิลที่โดนบัฟดาเมจมา 200% เหมือนกันอันนี้จะคูลดาวน์55วินะครับดาเมจกับมือเหมือนกันนะครับผมจะพามาดูนะครับท่าก็เข้าใจง่ายมากนี่นะครับมันจะพุ่งไปทีนึงถอยแล้วก็พุ่งเข้าไปเตะอีกทีนึงประมาณนี้นะครับแคนเซิลไม่ได้นะครับผมต้องจ่ายเองให้จบนะครับแคนเซิลไม่ได้นะครับต้องจ่ายให้จบนะครับแล้วถึงค่อยไอ้นี่ต่อนะครับผมก็เป็นสกิลแรงนะครับเป็นสกิลที่เหมาะกับการเมมนะครับแล้วก็เอาลลิงชาเป็นสกิลที่ได้บวกดาเมจได้เรียกว่าได้สกิลบวก2ด้วยนะครับผมก็ได้ดาเมจเพิ่มนั่นแหละนะครับเป็นท่ายิงหัวใจออกไปครับแบบนี้นะครับระยะกว้างมากนะครับกว้างและไกลนะครับเตะเราก็ดาเมจไปเลยนะครับ
แล้วก็หลายฮิตด้วยตรงนี้นะหลายฮิต42ฮิตนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างจะ CC หนักเลยนะครับ CC หนักมากๆนะครับผมคูลดาวน์เกือบนาทีนะครับไม่รวมลดคูลดาวน์นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องสกิล PVP เนาะเดี๋ยวค่อยไปดูอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับ PVP นะครับกับอันนี้คือสกิลทำดาเมจหลักก็คือรวมอันนี้ด้วยอันนี้พูดผิดอันนี้นะครับแล้วก็ Assemble Star Wave อันนี้คือสกิลหลักของอาชีพนี้เลยนะครับก็คือเราจะทำการเมมสกิลเนาะนะครับโดยปกติถ้าเราไม่ได้ใส่ตัวของจารึกดาเมจสกิลตัว Echo เนี่ยมันจะออกแค่ 30% ของ Original Skill ที่เราเซฟไว้นะครับดาเมจตัวมันเองคือ 17,000 นะครับผมจะกดให้ดูถ้าเกิดว่าเราไม่เมมอะไรเนี่ยอันนี้คือตรงนี้คือเรายังไม่เมมสกิลอะไรเลยนะครับแต่พอกดปุ๊บก็คือดาเมจออกไปแล้วก็จบอยู่ที่ 8.8B ใช่ไหมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราแต่นี่มันก็พูดยากเนาะคือสมมติว่าเราเมมเราเมมอย่างนี้ดีกว่าเราเมมสกิลนี้เดี๋ยวเมมสกิลแรงๆเนี่ยอันนี้แรงสุดสกิล70สกิลยิงหัวใจแล้วก็สกิลใหม่ใช่ไหมครับมันไปโดนว่ะไปโดนบอสอันนี้สกิลนี้เมมไปเมมเมม3สกิลแล้วไปไหน2ทำไมนะครับโทษทีครับโอเคอันนี้เราเมม3สกิลนะแล้วผมไปอันตีนะครับมันก็จะมีสกิล3สกิลนั้นออกมาพร้อมๆกันด้วยเห็นไหมครับประมาณนี้นะครับออกไปพร้อมๆกันด้วยนะครับถ้ากดเฉยๆมีแค่นี้แต่ถ้าเกิดกด3สกิลนั้นเนี่ยให้เขาเมมสกิลอะไรก็ได้ครับกดออกไปเนี่ยมันก็จะออกทุกสกิลให้เราเมมไว้3อันตรงนี้ประมาณนี้นะทีนี้ผมมีจารึกเนี่ยมันช่วยให้การเมมมันง่ายขึ้นสมมติว่าผมถอดจารึกอันนี้อันหนึ่งถอดจารึกเรื่องเมมแล้วกันเนาะน่าจะเป็นตัวของ Transcendent แน่นอนเนี่ยนะครับสกิลเขา-2สมมติว่าผมถอดแล้วนะผมถอดออกไป1อันนะครับมันจะเหลือแค่เลเวล6ถูกไหมนะครับไม่มีอะไรเลยการว่าเราต้องเมมเราต้องเมม5สกิลนะครับเนี่ย1 2 3 4 5ได้1ข้อสกิลซึ่งมันก็อาจจะจ่ายคือกำลังคิดอยู่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับการจ่าย5สกิลเนี่ยเดี๋ยวผมพยายามเมมให้ได้มากที่สุดนะครับเราต้องให้มันไม่โดนบอสด้วยนะครับผมเดี๋ยวฮิ้วบอสไปไกลๆเลยโอเคเราจะเมมสกิลที่แรงที่สุดนะครับ5สกิลนะครับผมมันก็จะมีแค่นี้แหละอันนี้5สกิลแล้วนะโอเคแล้วผมก็มายัดบอสอันติ38 B สังเกตว่ามันเบากว่าตอนที่ผมยัด3สกิลเพราะว่าพอไม่ได้ใส่ตัวของ Transcendent เทคนิคตรงเนี้ยนะครับผมเนี่ยนะครับตัวบัฟดาเมจมันก็หายไปด้วยแหละเนาะนะครับไอ้ที่พวกนี้เกี่ยวกับเลนส์นั้นไม่ได้เกี่ยวกับดาเมจอะไรนะครับแล้วผมก็ไม่ได้กดเลนส์นั้นยัดด้วยนะครับผมให้เห็นว่าไอ้สกิลดาเมจบวก 60% ตรงเนี้ยนะครับผิดอันนะครับถูกไหมสกิลดาเมจบวก 60% อันเนี้ยแล้ว3สกิลมันจะดีกว่า5แล้วก็จริงๆการเมม3สกิลเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่โอเคอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าบางทีเวลาเราเล่นบางทีเรามานั่งเมม5สกิลแล้วไปเมมสกิลธรรมดาอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกว่าทำไมผมถึงใส่2สกิลนี้ด้วยนะครับมันก็รีดดาเมจออกมาไม่ได้เยอะอยู่ดีนะครับพยายามเมมสกิลแบบเนี้ย3สกิลเนี่ยไม่ดีสิเนี่ยอันนี้1 2 3 4สกิลเนี้ยผมว่าได้หมดนะครับ4สกิลเนี้ยคือได้หมดเลยนะครับจะเมมสกิลไหนก็ได้นะครับผมเพราะว่าสกิลข้างบนนี้ไม่เกี่ยวแหละเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะพยายามจะไม่ใช้มันนะครับผมประมาณนี้นะครับหลักๆก็คือโดยสรุปก็คืออาชีพนี้เน้นการเมมสกิลจากอันติแล้วยัดเข้าไปนะครับระหว่างนั้นเราก็จ่ายออกไปนะครับท่าอื่นที่ยังมีใช้อีกก็จะมีท่าเนี่ยที่อันนี้คืออันนี้เรารู้สกิลพวกนี้แล้วใช่ไหมครับ
แล้วอันเนี้ยตัวอาชีพตัวอาชีพเดี๋ยวผมไล่จากข้างล่างขึ้นบนแล้วกันนะคือตัวอาชีพเนี้ยก็คือพอทุกครั้งที่เราแบบใช้สกิลเพอร์เฟกต์หรือตีธรรมดาแล้วเพอร์เฟกต์ครับไอ้เด้งๆตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยแล้วเพอร์เฟกต์อันนี้มันกู๊ดเนาะเพราะเรายังไม่บัฟอะไรนะครับทุกครั้งที่มันเพอร์เฟกต์สมมติเราแดดปุ๊บอันนี้มันเพอร์เฟกต์รัวๆอยู่แล้วทุกครั้งที่เพอร์เฟกต์เนี่ยมันจะสแต็กบัฟครับเพิ่มพลังโจมตีเข้าไปนะครับผมอยู่ที่ 5% ต่อสแต็กนะครับสูงสุด3สแต็กง่ายๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ถ้า HP ต่ำกว่า 70% จะได้เด้งเลือด 8% ด้วยนะครับนะครับเมื่อเราจ่ายเพอร์เฟกต์เนาะนะครับก็เรียกว่าถึกเอาง่ายๆอาชีพมีดูดเลือดด้วยนะครับฟิลซักคิวบาร์เลยนะครับผมนะครับต่ำกว่า 70% ก็น่าจะต่ำกว่า 70% ยากเพราะมันเด้งเลือดเองเนาะนะครับเป็นอาชีพที่ค่อนข้างถึกนะครับผมแล้วก็ที่ผมระหว่าง2แล้วก็พาสซีฟอีกอันหนึ่งดีกว่านะครับผมอันนี้ลดดาเมจ 5% นะครับไม่มีอะไรนะครับไอ้2สกิลเนี่ยผมเลือกอยู่ว่าผมจะใส่สกิลไหนนะครับแต่เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับคือสกิลเนี้ยผมชอบเพราะมันแคนเซิลได้ครับผมเตะแล้วผมกระโดดมันทำงานอัตโนมัติเลยนะครับมันแคนเซิลได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาสกิลนี้มาสมมตินะเอาตัวสกิลนี้มาปั๊บใส่รีแทนมันแคนเซิลไม่ได้นะครับมันต้องเตะเองจนจบประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้นานหรอกนะครับผมนะครับไม่แน่นอนแต่ผมว่าดาเมจมันต่างกันนิดนึงแล้วก็มันไม่ใช่สกิลคอดาเมจหลักนะครับไม่ใช่สกิลคอดาเมจหลักก็เลยไม่ได้เอามาใช้ครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับอันนี้ก็ไม่ได้เป็นคอดาเมจหลักนะครับคือหลักๆคือเอามาจ่ายเพื่อเอาโล่ครับสมมติผมจ่ายปุ๊บโล่ขึ้นเห็นไหมครับเพราะว่าเป็นสกิลแล้ว20 ถึง 40นั่นเองนะครับผมเลยจ่ายมาแล้วเอาโล่แค่นั้นเองนะครับผมอันนี้นะคูลดาวน์40 วินะครับคูลดาวน์40 วิเท่ากันนะครับดาเมจพอๆกันนะพวกนี้สกิลจ่ายแล้วเอาโล่นะครับผมแต่ก็ถ้าเกิดเอาดาเมจก็ต้อง2สกิลบนทีนี้ไอ้พวกนี้ไม่ได้มีอะไรเนาะแต่ให้ดูเฉยๆเป็นท่าเตะเดี๋ยวอาจจะไปแนะนำตอนช่วงสกิล PVP แล้วกันนะครับพวกนี้มันเป็นท่าแบบเลเวลน้อยแหละสล็อตมันเต็มครับไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้คือท่าบัฟเพอร์เฟกต์นะครับผมถ้าบัฟเพอร์เฟกต์จะเพิ่มดาเมจเสริม 5% ด้วยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ทำให้สกิลทุกสกิลมันติดเพอร์เฟกต์นะครับซึ่งมันต้องติดเพอร์เฟกต์เพราะว่าเราจะได้มาสแต็กเพิ่มดาเมจอันนี้ไงประมาณนี้นะครับผมเพราะงั้นก็ต้องจ่ายสกิลอะไรเบาๆไปก่อน3สกิลนะครับผมแล้วค่อยเป็นสกิลดาเมจหลักนะครับจะทำให้ดาเมจมันออกมาดีที่สุดนะครับก็เรียกว่าคูลดาวน์แค่22 วิเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะบัฟตลอดเลยนะครับรวมแดดไปอีกก็แทบจะสกิลเพอร์เฟกต์ตลอดก็คือเป็นอาชีพที่เล่นง่ายนะครับเพราะว่าหลายๆคนพอฟังว่าเฮ้ยมันต้องสกิลเพอร์เฟกต์เนี่ยนะครับเนี่ยต้องมานั่งจ่ายเพอร์เฟกต์เนี่ยว่าไม่ต้องขนาดนั้นนะครับแค่แดดนะครับแล้วก็กดบัฟนะครับกดบัฟอันนี้มันก็เพอร์เฟกต์อยู่ดีนะครับผมประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องรอยต่อเลยนะครับที่ผมเอาไอ้พวกสกิลข้างบนอาจจะข้ามๆไปเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับเป็นสกิลเบสิกครับไม่ได้ใช้อยู่แล้วแต่ทำไมถึงเอา2สกิลอันนี้เข้ามานะครับผมนะครับเลเวล1เนี่ยก็คือหลักๆก็คือเป็นเพราะจารึกนั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมเอาจารึกเอามาในการลดคูลดาวน์ครับก็คือจารึกของตัวนี่ครับที่อยู่ในตัวของไหนล่ะอย่างเช่น Adaptive Technique เนี่ยเนาะจริงๆถ้าเกิดใส่ผีเสื้อด้วยก็จะได้ Destruction ด้วยนะครับมันจะคุ้มนะครับจริงๆอาชีพนี้ใช้ได้ทั้ง2เซตเลยเดี๋ยวจะเทสให้ดูอีกทีหนึ่งในคลิปอื่นเช่นกันนะครับเป็นตัวเซตผีเสื้อกับเซตเขียวนะครับผมทีเนี้ยเนี่ยหลักๆเนี่ยก็เพราะว่าอันนี้ครับ Adaptive Technique มันบอกว่าถ้าเราจ่ายสกิลหลักจะลดคูลดาวน์ทุกสกิล 1.5 วิและเมื่อจ่ายสกิลแถว2ก็จะลดสกิลนะครับทั้งหมดลง 1.5 วิเช่นกันนะครับตัวสกิลหลักนะครับหรือใส่ Destruction แทนก็ได้ครับถ้าใส่ผีเสื้อนะครับจะไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าเรามีจ่ายสกิลทุกๆ2วิแทบจะได้เลยนะครับเพราะว่าไอ้สกิลที่ผมมาให้ดูอันนั้นมันจะแค่เพื่อให้ได้สแต็กสกิลเนาะแล้วก็ได้ลดคูลดาวน์ด้วยนะครับ Destruction ก็เป็นตัวยอดฮิตเหมือนกันนะครับช่วยเรื่องลดคูลดาวน์ด้วยนะครับผมนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ลดคูลดาวน์เหมือน Adaptive นะมันก็อันนี้ได้รู้กันอยู่แล้วนะครับผมมันก็ลดคูลดาวน์อันติครับหลักๆก็มาลดคูลดาวน์อันตินะครับแล้วก็ลดสกิลคูลดาวน์ที่นานที่สุดเนาะนะครับหลักๆก็ถ้าให้ดูเหมือนได้ใช้กับ Destruction น่าจะโอเคนะครับเนี่ยอันนี้คูลดาวน์แค่5 วิเองครับเพราะงั้นเวลาจ่ายไปเนี่ยถ้าจะมีแบบสกิลจ่ายเลี้ยงตลอดเวลาเลยครับทำให้เราสามารถเลี้ยงจากตัว Destruction ได้นะครับแต่ก็ต้องพยายามแบบกดเรื่อยๆนะแต่ว่าถามว่ากดแล้วมันต้องโดนมอนไหมมันก็ไม่จำเป็นหรอกครับคือกดไปกดกระโดดอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับเนี่ยกดกระโดดคือแค่จะเก็บสแต็กสกิลเฉยๆนะครับว่าดาเมจมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะครับผมนะครับสมมติเวลาไปเล่นลงกันจริงๆนะกดกระโดดเอาอะไรอย่างเงี้ยครับแค่เก็บสแต็กเฉย
นะครับบางทีมึงตีธรรมดามันยังแรงกว่าไอ้ท่าเมื่อกี้ อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงจะผมถึงได้เซตสกิลแบบประมาณลักษณะนี้แล้วกันเนาะส่วนเรื่องการโรเทชันอาชีพนี้อีกทีนึงก็เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงที่ถัดไปเนาะแต่ว่ายังไงก็ตามก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจัดให้1 สเต็ปนะครับ1 คอมโบเข้าใจง่ายๆนะครับผมเพียงเอาสกิลแรงๆมาไว้แถวตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ใช้ Adaptive อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวลองคอมโบให้ดู1 ทีนะครับเนี่ยอาชีพมันสกิลเร็วมากนะครับหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับไวมากไอ้สกิล1ไม่ต้องสนใจนะครับเดี๋ยวผมเปิดเพจปุ๊บสกิล2รัวๆเลยแล้วก็อันติเลยแสดงอันติตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็อาชีพค่อนข้างที่จะเล่นสกิลทั้งหมดไวมากนะครับไม่เกิน5 วิก็คือไปหมดแล้วนะครับผมแรงมากๆว่างไกลนะครับพิ้ววิ่งเร็วแบบนี้เลยนะครับก็หวังว่าจะชอบอาชีพนี้กันนะครับนี่ก็ส่วนตัวผมก็จะเปลี่ยนอาชีพนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ PVP น่าจะมันสุดๆนะครับผมก็เดี๋ยวรอรับชมคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้ก็มาจากลึกอาชีพชูการ์ลิปก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับถ้ามีคำถามอะไรหรืออยากให้ทำคลิปยังไงเพิ่มก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์แล้วก็มาดูคลิปกันนะครับเล่นเกมมาให้สนุกนะครับผม